เขารู้สึกว่ามันมีความโมเดิร์นแตกต่างจากบ้านข้างๆเยอะมากเลยทั้งที่จริงๆแล้วทีแรกนี่มันเป็นบ้านในดีไซน์เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะใช่ครับถ้าเกิดมองจากด้านหน้าเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นบ้านโมเดิร์นมินิมอลแบบตามสมัยนี้ทั่วๆไปเลยแต่ถ้าเรามองด้านข้างก็จะเห็นว่าเหมือนมันถูกตัดด้านหน้าออกนะคือข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่แต่ว่าข้างหลังเนี่ยยังคงแบบเดิมอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่มีความน่าสนใจมากๆแล้วก็หลายๆคนน่าจะได้ไอเดียจากการรีโนเวทบ้านหลังนี้นะคะแต่ว่าอยากให้ท็อปเริ่มจากการเล่าให้เราฟังก่อนว่าตอนที่มาเห็นไซต์นี้ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของบริบทโดยรอบต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่เจ้าของบ้านเขามีความฝันว่าอยากจะทำบ้านนะครับใครที่เหลียแรกในการที่เขาจะเลือกทำบ้านของเขาเลยคือเขาเลือกจากทำเลที่ตั้งจริงๆเหมือนเราเรียนแล้วเราทำทีสีนี้เลยหาไซส์ให้เหมาะกับความต้องการเขาซึ่งความต้องการเขาเนี่ยคือไซส์ที่สามารถเดินไปรถไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยตอบโจทย์เขาแล้วมีที่เขาขายแล้วมันเป็นที่มีบ้านเดิมอยู่จะเป็นบ้านที่คล้ายๆหมู่บ้านจัดสรรในยุคต้นที่เริ่มทำหมู่บ้านจัดสรรกันก็ข้างๆก็เลยจะติดอพาร์ตเมนต์ข้างหลังติดคอนโดอะไรเงี้ยพอมันมีโจทย์ที่ชัดเจนว่า privacy ด้านข้างเราอาจจะกับด้านหลังเราจะหายไปก็เลยเป็นแบบเราก็ลิสต์แล้วว่าอันนี้คือเรื่องที่เราต้องจัดการความโชคดีอย่างหนึ่งคือเหมือนทั้งที่แต่ละเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันมากเลยแต่ว่าแบบพอเรามาอยู่ที่ไซต์จริงๆเนี่ยค่อนข้างเงียบดูมันเป็นแบบ neighborhood จริงๆไม่ได้เป็นออฟฟิศไม่ได้มีcommercial อะไรอยู่ตรงนี้จริงๆอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะคอนเซิร์นก็คือเวลาเรามาดูที่แล้วแบบเราเห็นข้างๆมีตึกสูงมันอาจจะบังเรื่องของทิศทางแดดทิศทางลมหรือเปล่านี่นะแต่ว่าเมื่อกี้ตั้งแต่ที่เราเดินไปเดินมาหรือว่าอย่างตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็เห็นว่าลมมันค่อนข้างโฟลว์ทีเดียวนะใช่ฮะก็ด้านหน้าเป็นทิศตะวันตกครับลมก็มาจากตะวันตกเฉียงใต้ก็เลยเข้าหน้าบ้านครับก็เลยค่อนข้างเย็นแล้วแบบพอบ้านเราเปิดมีช่องเปิดด้านข้างอะไรพวกเนี้ยหรือรอบบ้านเรามีช่องเปิดทั้งหมดไม่ได้ติดกับบ้านอื่นเนี่ยมันก็เลยทำให้ลมผ่านเข้าออกได้ไอ้รั้วหน้าบ้านเราก็ทำให้มันมีความโปร่งมีระแนงครับตอนปิดลมก็ยังโฟลว์เข้าทีนี้พอได้มาเห็นสภาพของบ้านเดิมตอนแรกคิดยังไงว่าแบบจะเก็บไว้แบบนี้หรือว่าจะทุบใหม่เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยฮะเจ้าของบ้านเขาเลือกไซส์เนี้ยไม่ได้เกิดจากเคยอยู่ที่นี่มายาวนานเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องความผูกพันกับบ้านเดิมเนี้ยจะไม่ได้มีแบ็กกราวด์เรื่องนั้นเราก็คุยกับเขาว่าอยากเก็บของเดิมไว้แค่ไหนเนี้ยโจทย์เลยเป็นความต้องการในเชิงว่าเก็บเพื่อให้สามารถควบคุมงบประมาณก่อสร้างให้ได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดมากกว่าในเชิงความรู้สึกก็เลยเก็บที่เป็นสตรัคเจอร์ของบ้านไว้เพราะว่าโครงสร้างมันยังดีอยู่แล้วก็เราก็มาจัดการฟังก์ชันใหม่เอาครับตัวบ้านนี่ไซส์ของที่ดินนี่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ147 วาครับแล้วตอนที่มาดูเนี่ยตอนมีการคิดยังไงว่าเราจะเก็บมันไว้กี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนโจทย์ที่เจ้าของบ้านให้คือเขามีงบประมาณก้อนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาจะต้องเอาไปจัดการกับหน้าตาอาคารงานตกแต่งภายในงานจัดสวนให้อยู่ในงบก้อนนี้เลยแล้วก็จะไม่มีการแบบว่าทำกรอบนอกให้ใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำอินทีเรียที่หลังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเหมือนลองทำแบบดีไซน์ให้เขาดูหลายๆแบบแล้วก็เริ่มคิดพื้นที่ว่าเราจะจัดสรรงบประมาณยังไงแล้วพอลงตัวที่สุดท้ายก็คือเหมือนเรามองว่าคนเจ้าของบ้านเขาได้อยู่ในบ้านมากที่สุดสิ่งที่อยู่กับเขาคือการพื้นที่ภายในเราก็เลยเกลี่ยงบให้ไปอยู่ในพื้นที่ภายในเยอะขึ้นหน่อยมันก็จะเหลืองบประมาณมาทำงานตกแต่งหน้าตาอาคารปรับปรุงรูปลักษณ์ของบ้านไม่เยอะจุดที่เขาจะได้เห็นมากที่สุดคือหน้าบ้านก็เลยคิดว่างั้นเราจัดการหน้าบ้านให้มันปรับภาพลักษณ์ให้เปลี่ยนจากบ้านเดิมให้ได้มากที่สุดโดยการตัดบางส่วนของหน้าบ้านออกแล้วก็ทำหน้าตาใหม่ให้มันจริงๆคือโจทย์ก็อยากให้มันร่วมสมัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมบ้านเป็นเหมือนคล้ายๆบ้านโพสต์โมเดิร์นยุคบ้านจัดสรรสมัยก่อนครับจริงๆจุดที่ต๊อบพูดนี่เราคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเวลาคนมาปรึกษาสถาปนิกเนี่ยมาด้วยงบ1ก้อนเนี่ยมันอยู่ที่เราจะเอาไปจัดการยังไงอย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นใหญ่ทำใหม่หมดเลยทุบไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเราว่ามันจะไม่เหลืองบสำหรับการทำแลนด์สเคปหรืออินทีเรียเลยนะแต่เนี่ยคือต๊อบก็มาจัดการว่าโอเคงั้นเราปรับแค่เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นที่มันเป็นจุดที่โอเคมันจะเกิดimpact หรือเกิด impression แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์อาคารเนี่ยมันเปลี่ยนไปสำหรับเราคิดว่ามันก็เยอะเหมือนกันทีนี้พอมาดูในแง่ดีไซน์เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ต๊อบเลือกจะตัดด้านหน้าออกซึ่งถ้าเทียบกับความยาวของบ้านทั้งหมดมันอาจจะแค่ประมาณ1/4ใช่แล้วก็จะเห็นว่าตัวบ้านเดิมมันก็มีความเป็นแบบ
ฮิปเป็นหลังคาปั้นหยาซึ่งการจะทำก้อนโมเดิร์นเข้าไปโปะเลยเนี่ยจริงๆต้องหาจุดที่บาลานซ์พอดีลงตัวเหมือนกันนะไอเดียมันเป็นยังไงฮะจุดที่เรามองว่าเราจะตัดอ่ะมันจะเป็นจุดที่เหมือนจบกับโครงสร้างเหมือนมีเสาอยู่พอดีแล้วเราตัดตรงหน้าเสาต้นนั้นครับคือคิดจากโครงสร้างเป็นใช่เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เหมือนโครงสร้างเดิมมันเสถียรแล้วโครงสร้างใหม่มาต่อโดยที่ไม่ต้องไปฝากกับโครงสร้างเดิมเราก็ตั้งโครงสร้างใหม่ขึ้นมาเลยครับแล้วก็พอเราตัดตรงจุดนั้นน่ะมันจะเหลือพื้นที่ประมาณนึงให้เราทำฟังก์ชันที่เหมือนสำคัญของที่เจ้าของบ้านบอกไว้คือ living กับห้อง master bedroom ที่ทำให้เหมือนได้ด้านหน้าขยับออกมาเราไม่จำกัดเรื่องความสูงของบ้านเก่าอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนเป็นจุดที่แบบโอเคตัดตรงนี้นะแล้วเราได้ยังเหลือพื้นที่ทำ living พื้นที่ทำ master bedroom ได้ที่เหมาะสมเนี่ยครับซึ่งก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถจะทำฝ้าสูงอาจจะเกือบดับเบิลวอลลุ่มอะไรแบบนี้ได้นะแล้วก็แม้ด้านหน้าพอมันสูงมันก็เหมือนมุมมองมันอาจจะบังในส่วนของหลังคาฮิปอะไรอย่างนี้ไปด้วยเนาะใช่ครับเราตัดเปลี่ยนจากหลังคาฮิปให้มันเป็นเหมือนหลังคาจั่วแล้วก็มีก้อนสี่เหลี่ยมมาประกบหน้าตามันก็เลยแบบเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยครับทีนี้ในเรื่องโครงสร้างหรือแบบรอยต่อระหว่างของเก่าของใหม่เนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องคำนึงมากน้อยแค่ไหนในเรื่อง structure อย่างที่เมื่อกี้เล่าเราตัดตรงหน้าเสาเดิมของบ้านเสาต้นนั้นยังอยู่แล้วเราก็ตั้งเสาใหม่ขึ้นมามันจะไม่ได้แชร์สตรัคเจอร์กันเลยแล้วก็ตรงรอยต่อระหว่างสตรัคเจอร์เก่ากับใหม่เนี่ยมันก็จะเหมือนมี expansion joint คือเหมือนมีรอยต่อที่สามารถแบบเหมือนขยับได้นิดนึงแล้วเราก็ทำ flashing ปิดมันก็เลยเหมือนจุดที่เป็นบ้านเก่ากับบ้านใหม่เลยไม่ได้เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงมากเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเข้าไปไล่ดูดีเทลในส่วนที่มันเชื่อมต่อระหว่างเก่าใหม่กันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากให้ท็อปพูดถึงการดีไซน์ส่วนด้านหน้าบริเวณทางเข้าเอาไล่มาตั้งแต่ประตูรั้วเลยแล้วก็เรื่องของที่จอดรถด้วยครับเดิมที่จอดรถนะครับมันจะอยู่ใกล้ตัวบ้านมากกว่านี้แต่ว่าเราก็มองว่ามันเหลือเซตแบ็กด้านหน้าบ้านที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรการจัดการพื้นที่จอดรถเราก็เลยพยายามดันที่จอดรถให้ไปอยู่ด้านหน้าบ้านให้มากที่สุดให้ถูกต้องตามกฎหมายระยะล้นอาคารแล้วมันก็จะเหลือระยะห่างระหว่างบ้านกับที่จอดรถมันก็เลยกลายเป็นเหมือนสวนก่อนที่เราจะเข้าบ้านได้เราจัดการที่จอดรถให้เหมือนจอดอย่างเงี้ยไม่ได้เสียบเข้ามาตรงๆจากถนนนะเพราะมันเป็นโจทย์จากเจ้าของบ้านว่าโอเคเราจอด3คันนะปกติแต่วันไหนที่มีเพื่อนมาหรือมีจัดงานอะไรตรงลานที่ตรงเนี้ยยังสามารถจอดเสริมได้ก็จะเป็นสัก5คันใช่หรือถ้าเปลี่ยนจริงๆก็อาจจะ7ได้เลยนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นวิธีการหันที่จอดรถแบบที่ไม่ได้คือบางบ้านอาจจะมองว่าเปลืองถนนที่เข้ามาในบ้านแต่ว่ามันเหมือนเป็น multi purpose ให้แบบจอดรถเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตนี้ครับแล้วก็ทางเข้าเนี่ยนอกจากประตูรั้วที่รถเข้าแล้วจะเห็นว่ามีสำหรับคนเดินเข้าด้วยนะใช่จากโจทย์แรกที่สมาชิกในบ้านมีคนที่ไม่ขับรถแล้วก็เลือกไซส์ที่อยู่ในระยะเดินที่ไปรถไฟฟ้าได้เราก็เลยแยกประตูเล็กไปอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้กับประตูทางเข้าของรถยนต์เพื่อให้เหมือนแยกทางคนเดินกับทางรถเข้าครับแต่ว่ามันก็จะมารวมกันตรงบริเวณด้านหลังที่จอดรถให้เหมือนเป็นจุดทางเข้าบ้านให้มันเหมือนมีซีเควนซ์เดินผ่านระแนงผ่านแนวรั้วต้นไม้สีเขียวที่ทำให้การเดินผ่านแล้วมันมีความรื่นรมขึ้นเนี่ยครับซึ่งก็จะเห็นว่าพอเดินเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็น cover way แบบยาวๆเลยนะใช่แล้วก็จะค่อยไปเจอสวนก่อนใช่เสร็จแล้วถึงค่อยเข้าสู่ภายในตัวบ้านครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเปิดโล่งเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเป็น waste space หรือเปล่าแต่ว่านอกเหนือจากการที่มันจอดรถได้แล้วเนี่ยตรงนี้เองจริงๆเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนตัวหน้าบ้านมันดูแบบเหมือนมีระยะหายใจต่างๆในด้วยนะใช่ค่ะคือตอนที่เราทำตรงเนี้ยเราก็คุยกับเจ้าของบ้านกันนะว่าพอจอดแล้วมันจะเห็น living หรือเปล่าแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็มองว่าสามารถจัดสวนมาบังได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันทึบเลยเขาก็ยังสามารถนั่งอยู่ที่ living แล้วเห็นได้ว่ามีใครขับเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยทำเป็นแนวต้นไม้กันไว้แต่ถามว่าจริงๆจะเข้าโดยตรงเลยเป็นช็อตคัทก็ได้เหมือนกันนะใช่ครับจริงๆก็คือเหมือนเขาเว้นเผื่อไว้ว่าถ้าสมมติมีการยกของใหญ่เข้าบ้านด้วยที่ประตูของ living มันเป็นบานเลื่อนช่องเปิดกว้างก็ยังสามารถเอาของใหญ่เข้าบ้านทางนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากถามเป็นเรื่องดีเทลดีไซน์เล็กคือจะเห็นว่ามีการทำสีตัวรั้วเป็นเหล็กสีออกแบบเรียกว่าเป็นสีอะไรดีอัลมอนด์นะที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจคือมันมีการเอามาใช้กับสีวงกบของตัวบ้านอีกด้วยใช่ครับคือบ้านเนี่ยครับอลูมิเนียมเนี่ยเราแนะนำเจ้าของบ้านว่าเราน่าจะเลือกสีที่เราชอบก็เลยสั่งทำสีพิเศษก็สีก็เป็นส่วนที่ทำให้ effective ง่ายที่สุดพอเราเลือกสีวงกบอลูมิเนียมที่เข้ากับ
ไม้ที่จะมาตกแต่งครับ ครับ ได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาสีเนี่ยไปใช้กับงานเหล็กทั้งบ้านด้วยครับ ครับโอเคเดี๋ยวจัดตรงนี้ให้ต๊อบพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับได้เลยต๊อบก็พาเข้ามาใน living แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราย้อนนิดนึงว่าเราเดินผ่านส่วนของโฟเย่มาก่อนนะแล้วก็ห้อง living ก็จะอยู่โซนด้านหน้าเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้ามาอย่างแรกคือรู้สึกถึง space ที่มันดูโปร่งเลยครับเราก็กำหนดให้มันประมาณ4.50 เมตรคือไม่ถึงกับ double space เพราะยังอยากให้รู้สึกโคซี่อยู่ครับแล้วก็ถ้าเรามาสรุปอีกทีนึงคือก้อนตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นก้อนที่เราต่อขยายเพิ่มเติมขึ้นมานะใช่ครับก็เราก็เลยกำหนดความกว้างความสูงอะไรได้เลยแล้วก็โจทย์ที่เจ้าของบ้านให้คือเป็นห้องที่เขาอยากอยู่มากที่สุดตอนที่เราออกแบบคือเขาบอกเขาจะอยู่ห้องลิฟวิ่งเยอะที่สุดเวลาอยู่บ้านครับครับทีนี้ถามถึงเรื่องมุมมองในห้องนี้นิดนึงครับจะเห็นว่ามันก็จะมีการเจาะช่องเปิด3 จุดเลยนะเดี๋ยวให้ต๊อบอธิบายว่าแต่ละมุมเนี่ยมันมองเห็นอะไรยังไงบ้างนะด้านหน้าเนี่ยครับที่เราปะทะกับด้านทางเข้าหน้าบ้านที่สุดก็คืออยากให้มันเป็นพื้นที่ที่เปิดได้กว้างที่สุดอย่างที่ตอนเล่าที่อยู่หน้าบ้านคือเหมือนเป็นจุดที่แบบเราสามารถเอาของใหญ่เข้าทางบ้านทางห้องนี้ได้ด้วยแล้วก็เหมือนเวลานั่งอยู่ที่นี่ก็จะเห็นว่ามีใครเข้าออกบ้านครับแล้วก็พอเรานั่งตรงโซฟาเนี้ยคอร์ดที่เราเกิดจากการที่เราขยับที่จอดรถไปใกล้หน้าบ้านที่สุดมันก็เหลือพื้นที่คอร์ดในบ้านเราก็สามารถนั่งอยู่ในลิฟวิ่งแล้วก็เห็นคอร์ดตรงนี้ด้วยได้ทีวีได้แล้วก็โดยหลักการลมมันมาจากหน้าบ้านแล้วถ้าเราอยากให้มันโฟลว์เข้าบ้านได้มีทางเข้าลมแล้วเราก็ต้องมีทางออกด้วยก็เปิดให้เป็นทางมีหน้าต่างที่เปิดเป็นบานกระทุ้งอยากให้รู้สึกเหมือนบ้านไทยหน่อยแล้วก็จะเห็นพื้นที่สวนที่เราก็พยายามแทรกไว้อยู่ด้านข้างบ้านด้วยนะใช่ครับเวลานั่งปุ๊บก็จะเห็นสวนหน้าบ้านคอร์ดข้างในแล้วก็สวนด้านข้างบ้านครับทีนี้อยากให้เล่าถึงสวนตรงนี้นึงก็จะมีต้นไม้ต้นนึงที่เป็นต้นไม้เดิมที่เก็บไว้ใช่ไหมใช่เป็นต้นปีบเดิมของที่ไซต์นี้แหละครับจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้เลยแล้วก็เรามีการขยับที่จอดรถปุ๊บแล้วก็เก็บต้นไม้นี้ไว้แล้วมันก็เลยได้ประโยชน์ว่าเป็นต้นที่เป็นเหมือนต้นประธานของบ้านไปเลยโดยที่ไม่ได้ซื้อมาใหม่เขาเป็นคอร์ดอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้สังเกตและชอบคือค้ำยันเหมือนไปอยู่ข้างบนแทนใช่ไหมฮะใช่ครับคล้ายๆเหมือนเป็นโครงสร้างอาคารไปเลยเนาะคือยึดตัวค้ำยันกับโครงสร้างของบ้านไปเลยครับก็จะดูมีความเนียนขึ้นนะครับแล้วก็เหล็กอะไรก็คือเป็นสีเดียวกับรั้วไปใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในบ้านกันต่อครับครับผมเดินเข้ามาภายในบ้านนะครับแล้วก็มีน้องตีนะครับซึ่งเป็น Interior Designer จาก PPM มาเสริมด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้เราฟังถึงเรื่องงานออกแบบภายในนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นถามต๊อบนิดนึงเพราะว่าพอเข้ามาเนี่ยสเปซมันก็เริ่มมีความแบบแตกต่างมากขึ้นนะถ้าเราเทียบกับตัวบ้านเดิมแล้วกันปกติถ้าเป็นบ้านทั่วๆไปเนี่ยเราว่าการวางแผนก็จะไม่ใช่ลักษณะนี้แน่ๆอย่างเช่นบันไดเนี่ยก็จะไม่มีดีไซน์นี้อันนี้ถือว่าบันไดดีไซน์พิเศษเลยแต่ว่าเดี๋ยวให้ย้อนเล่านิดนึงครับว่าทำไมการดีไซน์มันถึงเป็นแบบโถงทางเดินยาวๆตรงกลางแบบนี้เลยนะครับเดิมปันบ้านเนี่ยตรงเวิร์กที่แกยืนอยู่เนี่ยมันเป็นบันไดเดิมแล้วพอเราเข้ามาดูที่ไซต์แล้วเรารู้สึกว่าพื้นที่ circulation ทางตั้งคือที่เรียกเป็นบันไดเนี่ยมันไม่ควรแคบๆเป็นแค่รีบๆเดินผ่านขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่างั้นเราอยากทำให้บันไดมันดูเป็นมากกว่าแค่ทางสัญจรก็เลยย้ายตำแหน่งใหม่เพราะว่าตรงนี้อยู่ที่เดิมทำไม่ได้เพราะมันติดเสาเดิมคือโครงสร้างเดิมเขาบล็อกไว้ว่ากว้างได้เท่านี้ใช่ก็เลยแบบงั้นเราฟลิปกลับมาฝั่งนี้ละกันก็คราวนี้เราก็จัดการเพราะว่าฝั่งเนี้ยช่วงเบสเสามันกว้างกว่าก็จะออกแบบบันไดได้มีประโยชน์มากกว่าแล้วอีกเหตุผลนึงคือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขามีเปียโนเก่าที่เขาเล่นสมัยเด็กเขาอยากเอามาตั้งตรงนี้เราก็เลยงั้นบันไดเราก็ทำมีพื้นที่ให้มันมีที่นั่งแล้วก็เขาเล่นเปียโนคนในบ้านมานั่งตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยครับก็เป็นพื้นที่ที่แบบคนสามารถมา gathering รวมกันสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้นะครับ
แล้วก็ถ้าย้อนฟังก์ชันเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาเหมือนเป็นมุมออกกำลังกายด้วยใช่ก็เป็นโจทย์เจ้าของบ้านว่าอยากมีพื้นที่ตั้งลู่วิ่งตั้งจักรยานอะไรได้นิดหน่อยเราก็เลยออกแบบให้แบบมีพื้นที่ที่แบบว้าวออกห่างออกมาจากพื้นที่ข้างบ้านมากขึ้นหน่อยเพื่อให้จัดสวนได้ครับแล้วก็เปิดบานเลื่อนออกไปยังสวนได้ด้วยใช่ครับถ้าเกิดมองแปลนก็คือจะเห็นว่าโซลูชันทางเดินเนี่ยก็เอาไว้เป็นตรงกลางเลยนะแล้วก็แยกฟังก์ชันต่างๆไว้ซ้ายขวาใช่ครับแล้วอย่างตรงนี้ฮะด้านหลังของที่เราอยู่ตรงนี้คือเป็นห้องใครฮะก็จะเป็นห้องพี่ชายเจ้าของบ้านเขาก็แบบหนุ่มโสดอยู่คนเดียวอยู่ชั้นล่างให้ดูแลบ้านตอนกลางคืนได้ด้วยเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งห้องจะเป็น powder room ใช่ครับโอเคครับทีนี้มาถามตีถึงเรื่องของการดีไซน์อินเทเรียบ้างฮะเอาเป็นคอนเซ็ปต์ภาพรวมก่อนได้ว่าเจ้าของบ้านมีโจทย์อะไรยังไงครับโอเคภาพรวมครับก็คือพูดถึงเรื่องสไตล์ที่รับโจทย์มาก็คือเป็นเรื่องของสไตล์เจแปนดิกนะครับผมซึ่งมีการปรับลดทอนตัวไม้นิดนึงแล้วก็ภาพรวมของบ้านนะครับหลักๆเราจะใช้สีเบจที่เป็นโทนสว่างเพื่อให้บรรยากาศมันดูสบายตามากยิ่งขึ้นตัดกับตัวไม้นะครับซึ่งตัวไม้มันก็คือลิงก์มาจากตัวงานสถาปัตย์นี่แหละพื้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเรื่องของตัววัสดุพวก HPC ครับผมไหลยาวมาจนถึงตัวพื้นที่แกตเตอร์ลิงส่วนด้านนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้ไม้จริงส่วนหนึ่งนะครับย้อมสีให้มันเป็นโทนสีเดียวกันทั้งบ้านครับอย่างตรงนี้ตัวพื้นที่บอกว่าเป็น HPC เนี่ยก็จะพยายามเลือกลายให้มีฟิลเหมือนแบบหินขัดเทรัสโซหน่อยๆใช่ครับผมทีนี้อย่างส่วนของบันไดมันมีจุดที่น่าสนใจคือตรงท้องบันไดตรงนี้ฮะเหมือนเป็นลามิเนตปิดผิวอะไรอย่างนี้ป่ะครับใช่ครับเราเลือกใช้ลามิเนตปิดผิวเพื่อปิดตัวท้องบันไดทำให้มันดูเป็นพื้นเรื่องเดียวกันทั้งตัวบันไดเลยครับก็ถือว่าเป็นการเดคอเรทที่ทำให้มีมิติมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงส่วนของบันไดเนี่ยก็เห็นว่ามีการนำเอาสีเขียวเพิ่มมาด้วยแต่นี่คือต้นไม้ปลอมใช่ไหมหรือเปล่าใช่ครับเป็นต้นไม้ปลอมลดการบำรุงรักษาโอเคคือด้วยมันเป็นบ้านที่รีโนเวทด้วยครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมือนเราวางพื้นอะไรใหม่ได้เลยเราก็ลดการเจาะเพราะถ้าเป็นต้นไม้จริงเราก็ต้องเจาะเพื่อให้ระบายน้ำออกได้ครับถามเรื่องไลติ้งนิดนึงครับจะเห็นว่าตรงทางเดินยาวๆมาเนี้ยเลือกใช้เป็นแบบแทร็กไลท์เลยนะฮะแล้วก็ถามรวมไปเลยการถึงไฟตรงบันไดด้วยก็จะเห็นว่ามีการซ่อนไฟดูน่าสนใจดีฮะโอเคครับก็คือที่มาของตัวแท็กไลท์มันขึ้นมาจากตัวคอริดอร์ที่เรายิงเป็นมุมตรงมาจนถึงพื้นที่นี้ครับเสร็จปุ๊บพอมันเป็นเส้นเนี่ยเราก็ลิงก์ตัวเส้นจากตัวฝ้ามาสู่ตัวสเตเดียมเราที่มันเป็นพื้นที่แกตเตอร์ลิงเป็นพื้นที่พับบิกเนาะโดยที่เราแบบจะไม่เพิ่มไฟกับตัวโครงสร้างเดิมแล้วก็เอาตัวไลติ้งเนี่ยครับมาใส่ในตัวโครงสร้างใหม่ในช่วงไฟแรกซึ่งส่วนนี้ครับมันเป็นพื้นที่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในส่วนเรสซิเดนต์พอเป็นในส่วนเรสซิเดนต์อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ตัวไฟที่มันเป็นตัวไฟสปอตเพื่อให้มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นครับผมก็คือไฟเส้นแสดงพื้นที่ที่มันแบบ Public Common Area พอแบบพื้นที่ที่แบบ private ปุ๊บก็ใช้สปอตก็เป็นการให้ไลติ้งที่แบ่งโซนนิ่งของบ้านได้ครับอย่างแทร็กไลท์นี่จริงๆอันนี้ก็สามารถขยับตำแหน่งอะไรเลื่อนได้ใช่ไหมขยับได้หมดครับผมโอเคครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนต่อไปกันนะได้ครับตอนนี้ต๊อปพาเข้ามาพื้นที่ส่วนนี้จะเป็น dining กับ pantry นะฮะตรงนี้มันดูโปร่งแบบสเปซดูดีเลยนะแล้วก็รู้สึกแบบกว้างอันนี้ก็คือแบบเหมือนเท่าหน้ากว้างบ้านเลยฟังก์ชันตรงนี้ก็ออกแบบให้เหมือนเป็น Open Plan ที่ Dining กับ Pantry อยู่ด้วยกันจะได้มีกิจกรรมคนทานอาหารกับเจ้าของบ้านอยากทำเบเกอรี่ชอบทำเบเกอรี่เป็นงานอดิเรกก็เลยขอ Pantry ยาวๆมีไอแลนด์ยาวๆเพื่อเขาทำขนมอะไรอย่างนี้ได้ก็จะได้เหมือนมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันครับแล้วก็สองฝั่งก็คืออย่างเมื่อกี้ที่คุยกันคือมีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกได้นะครับแล้วก็จริงๆจะปิดมุ้งลวดให้ลมถ่ายเทก็ได้นะวันที่คุณแม่ใช้บ้านพื้นที่ตรงนี้จริงๆคุณแม่เขาก็จะแบบเปิดหน้าต่างบานเลื่อน2บานแล้วลมมันก็จะโฟลว์ได้เลยครับจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยเปิดแค่พัดลมแล้วก็ใช้พัดลมครับแต่ให้เล่าถึงการเลือกดีไซน์ประตูนิดนึงครับว่าทำไมถึงเลือกเป็นลักษณะแบบนี้คือกระจกบานใหญ่มันก็ช่วยให้เวลาเราอยู่ในห้องเนี้ยมองไปจริงๆเราก็ยังได้ประโยชน์จากคอร์ดตรงนั้นอยู่ดีจริงๆคอร์ดก็คือมันก็เป็นจุดปลายสายตาไม่ว่าจะอยู่แบบตำแหน่งไหนเลยนะใช่ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น dining แต่มีติดทีวีไว้ด้วยฮะ
บ้านนี้ครับมีคนอยู่ประมาณ 6-7 คนนะครับแล้วคือแบบว่าเวลานั่งทานข้าวร่วมกันมีทีวีนะครับแบบว่าเอาไว้นั่งดูเวลาทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มีตกแต่งผนังนิดหน่อยซึ่งอันนี้ครับที่มาที่ไปมันคือการแบบว่าเราเบิ้ลผนังเพื่อเก็บงานตัวเสาอาคารเดิมนะครับให้เรียบร้อยแต่ทีนี้มันยังมีช่องโล่งอยู่แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นบ้านรีโนเวทแล้วก็เอาส่วนหนึ่งของตัวช่องที่มันเป็นโครงของสตรัคเจอร์ครับมาเดคอเรทเป็นชั้นวางของชั้นตกแต่งเพื่อให้บรรยากาศของบ้านมันดูอบอุ่นขึ้นดูใช้งานจริงได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็โทนสีของผนังก็ยังเป็นเรื่องเดิมพื้นก็คัดเป็นตัวลายไม้แต่ว่าแบบดรอปโทนสีนิดนึงให้ยังเป็นโทนสีเบจสีสว่างเพื่อให้มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นครับผมอันนี้พื้นนี่เลือกเป็นวัสดุอะไรครับ SPC นะครับเหมือนกันลายไม้ครับผมครับตอนนี้ก็มาพื้นที่ส่วนของ pantry นะครับซึ่งอย่างแรกที่อยากถามเลยคือไซส์ของตัวไอแลนด์ตัวนี้โอ้โหมันยาวมากเลยนะนี้ประมาณสักกี่เมตรนะเนี่ย3.20 ครับผมโอ้เมื่อกี้ต๊อบก็มีบอกแล้วว่าก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเจ้าของที่แบบชอบทำขนมอะไรแบบนี้นะครับใช่ครับเขามีทำอาหารเช้าทานกาแฟเขาก็มานั่งตรงนี้ได้เลยก่อนไปอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปถึงที่โต๊ะทานอาหารจริงๆหรือแม้กระทั่งเวลาเขาทำขนมเนี่ยเพื่อนเขามาอยู่มานั่งคุยกันได้ครับแล้วก็พอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยแสงธรรมชาติการเจาะด้านบนถือว่าช่วยชัดเจนเลยเนาะใช่แล้วก็การเจาะช่องแสงที่แบบในประมาณ3ด้านฝั่งนี้นะใช่ก็คือเดิมบ้านตรงเนี้ยตรงส่วนที่แก๊ปยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นผนังแหละแนวนี้เลยใช่แล้วเปิดออกไปเนี่ยคือเป็นเทเลสตอนที่เรามาดูไซส์เราก็ว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วเปิดออกไปก็ไปปะทะกับตัวอพาร์ตเมนต์ข้างๆแบบประชิดมากเลยรู้สึกว่าเอาพื้นที่ที่มันมีโครงสร้างเดิมอยู่กลับเข้ามาเป็นพื้นที่ภายในบ้านดีกว่าก็เลยได้พื้นที่ interior space ตรงนี้ขึ้นมาแล้วพอตรงเนี้ยได้ความสูงจากโครงสร้างเดิมมากขึ้นเราก็เลยทำเปลี่ยนหลังคาตรงเทเลสให้มันกลายเป็นสกายไลท์เอาแสงธรรมชาติเข้าบ้านแล้วก็ไม่ได้เลือกกระจกใสเพราะว่าข้างๆบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์เลยก็ได้แสงธรรมชาติแต่ว่าเป็นกระจกขุ่นได้ก็รู้สึกว่าบ้านมันดูโปร่งขึ้นส่วนการที่มีหน้าต่างที่เปิดได้เนี่ย3ด้านเลยเพราะว่าด้านข้างบ้านลมจากหน้าบ้านมันผ่านระยะเซตแบ็กระหว่างอาคารมาพอเข้าตรงนี้คือถ้าเปิด3ด้านตรงนี้ลมก็จะเข้าบ้านได้เพราะฝั่งนู้นเราก็มีช่องเปิดตรงนี้มันก็เลยค่อนข้างโฟลว์เวลาอากาศถ่ายเทได้ธรรมชาติจริงๆครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวแลนด์สเคปข้างบ้านก็มีการแบบดีไซน์พอสมควรเลยนะอย่างทางเดินที่บางทีก็เอาบล็อกออกใส่เป็นแบบว่าต้นอะไรนะหนวดปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยใช่หนวดปลาดุกแคระครับก็อย่างตรงเนี้ยพอเรายื่นออกไปปุ๊บเนี่ยกับตรงลิฟวิ่งข้างๆมันก็ยื่นออกมามันก็เลยเหมือนมีกระเป๋าวาล์วเข้ามาให้มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีสเปซให้มันเป็นสวนตรงพื้นที่ออกกำลังกายแล้วก็มองเห็นจากลิฟวิ่งสื่อสารกันได้นะครับทีนี้อยากถามดีเทลอย่างหนึ่งที่จริงๆเห็นตั้งแต่ส่วนของลิฟวิ่งแล้วก็คือตัวบานกระทุ้งนะฮะเราว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่อาจจะแปลกตาดีเพราะว่าไม่ได้ใช้กันทุกบ้านนะเราเลือกบานกระทุ้งมาเพราะเรารู้สึกว่าบานกระทุ้งมันเป็นบานที่เหมาะกับพื้นที่แบบร้อนชื้นฝนตกจริงๆเราเปิดบานกระทุ้งเปิดเล็กเปิดมากเปิดน้อยก็ยังเปิดได้ระบายอากาศได้บานกระทุ้งก็เลยเป็นบานที่เหมาะกับพื้นที่ที่มันมีฝนตกร้อนชื้นอย่างประเทศเราแต่พอเราไม่มีชายคาของบ้านการที่เป็นผนังแล้วก็มีกระจกเลยมันก็จะต้องมีดีเทลการติดตั้งงานอลูมิเนียมที่มันแบบมีตัวแฟลชชิ่งยื่นออกมาเหมือนเป็นการน้ำย้อนเข้ามาในตรงรอยต่อระหว่างอลูมิเนียมกับผนังเกาะอิฐฉาบปูนก็ต้องเป็นมีดีเทลนิดนึงในการช่วยพวกงานอลูมิเนียมที่ติดตั้งในบริเวณที่ไม่ได้มีชายคาคุมครับทีนี้มาถามถึงเรื่องการดีไซน์มุมแพนทรีตรงนี้บ้างนะฮะอยากให้ติเล่าถึงการเลือกวัสดุต่างๆอย่างเช่นท็อปหินหรือว่าพวกชุดที่อยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ฮะหน้าบานต่างๆครับโอเคครับท็อปหินที่เราใช้ครับก็จะเป็นเรื่องของตัวหินควอตซ์ที่สามารถทนกรดทนด่างนะครับแล้วก็กันรอยสแครปตัวโทนสีครับก็คือจะเป็นเรื่องของการนำโทนสีตัวลายไม้เข้ามาตกแต่งในส่วนของชุดครัวบริเวณนี้ซึ่งวัสดุที่เราใช้ครับเราก็จะใช้เป็นตัวพวกงานลามิเนตซึ่งงานลามิเนตพวกนี้มันควบคุมเรื่องงบประมาณได้แล้วก็เรื่องการจบงานแล้วก็ทนกันรอยขีดข่วนแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยมันเหมาะสมกับการที่นำมาใช้ในโซนครัวครับผมโดยที่เราตัดโทนสีนิดนึงเนื่องจากว่าเวลาที่เราเลือกใช้เครื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราเลือกลายไม้มาใช้เลยเนี่ยเครื่องไฟฟ้าเนี่ยจะโดดเด่นมาก
เราก็เลยแบบมีการปรับเปลี่ยนโทนเลือกโทนของตัวลามิเนตอะให้มันเป็นโทนสีที่แบบเข้มขึ้นมาหน่อยใกล้เคียงกับเครื่องใช้ไฟฟ้านิดนึงแล้วก็ทำให้ภาพรวมอะมันดูไม่โดดเด่นเกินไปคืออย่างมุมนี้เองก็จะเลือกเป็นลามิเนตลายไม้นะครับแต่พอสวิตช์ไปตรงที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้จะเป็นลามิเนตเหมือนกันจะเป็นแบบโซลิดทึบๆแล้วก็โทนสีเทาครับผมแผ่นปิดผิวลามิเนตที่บ้านหลังนี้เลือกใช้ก็จะเป็นของแบรนด์ Lamitec นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อความร้อนได้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของราคาต่อตารางเมตรที่ก็จะประหยัดกว่าการที่เราใช้ไม้จริงด้วยนะครับดีไซน์ของทาง Lamitec เองเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาตินะครับเขามีความต้องการที่จะทำให้วัสดุนี้เนี่ยมันมีความเหมือนลวดลายไม้จริงตามธรรมชาติมากที่สุดครับแต่จริงๆแล้วเขายังมีแผ่นลามิเนตที่เป็นผิววัสดุอื่นๆอีกนะครับเช่นพวกโลหะคอนกรีตหรือแม้แต่ผ้าเองก็ตามนะครับก็สามารถจะเลือกใช้ได้แล้วก็การนำไปใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปิดผิวในส่วนของหน้าบานตู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆประตูหรือแม้กระทั่งบ้านหลังนี้เองก็ยังมีใช้ในส่วนต่างๆอีกมีใช้ในส่วนไหนบ้างครับตีก็คือมีเรื่องของตัววงกบประตูเรื่องของตัวบานประตูแม้กระทั่งตัวลูกปัดที่เป็นงานตกแต่งฟูลไฮด้วยนะก็คือเท่าความสูงของตัวประตูได้เลยแผ่นใหญ่ได้เลยใช่ครับผมเพื่อแบบให้ไม่ให้มีรอยต่อดูมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้พาไปดูส่วนของครัวไทยนิดนึงฮะเป็นครัวที่มีดีไซน์น่ารักทีเดียวฮะเดี๋ยวให้ต๊อบกับตีพาไปดูครับโอเคครับผมตอนนี้เข้ามาดูภายในครัวไทยนะครับซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าตัวงานดีไซน์เองมันจะไม่เหมือนครัวไทยของบ้านอื่นนะอันนี้รู้สึกว่ามันมีหลายเอลิเมนต์เลยที่ทำให้ครัวมันยังดูสวยอยู่แล้วก็น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องดีไซน์ให้ต๊อบพูดถึงเรื่องตำแหน่งของห้องแล้วก็การเชื่อมโยงออกไปสู่ด้านหลังอะไรนี้นะครับตำแหน่งครัวตรงนี้ก็เป็นบ้านเดิมเขาก็เป็นตำแหน่งครัวที่เดิมเลยมันก็จะเชื่อมต่อกับห้องทานอาหารแต่ว่าเราก็มีดีไซน์ผนังให้บังจากห้องทานอาหารมองเข้ามาก็จะไม่เห็นครัวแต่ว่าก็เดินเข้าออกได้ง่ายครับแล้วก็ตรงพื้นที่ครัวตัวนี้มันจะมีเคาน์เตอร์ครัวเดิมอยู่แล้วแต่ตอนที่เข้ามาสภาพของพวกหน้าบานที่มันเป็นไม้จริงเนี่ยมันก็ผุไปตามเวลาแล้วบานพับอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งพวกหน้าตาดีไซน์มันเราก็เลยเก็บตำแหน่งเดิมไว้แต่ว่าให้งานอินทีเรียเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการฟังก์ชันกับหน้าบานอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยส่วนตำแหน่งครัวเนี้ยมันก็จะต่อเนื่องไปด้านหลังบ้านที่เป็นลานซักล้างตากผ้าตั้งเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยแบบฉีดน้ำล้างพื้นได้ตามสไตล์คนไทยได้เลยครับพอมาในส่วนของงานตกแต่งครับด้วยความที่ว่าถ้าภาพจำสมัยก่อนเนาะก็คือตัวปูนมันก็จะมีความหนาแบบเกือบ10 เซนที่เป็นครัวเก่าต่อเนื่องมาแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากให้ภาพลักษณ์มันมาเป็นไม้เหมือนเดิมเหมือนวันที่เราก่อนที่จะเลือกรีโนเวทเนาะก็คือเราก็เลือกใช้ตัวพวกไม้กันชื้นแล้วก็ตัวปิดวัสดุปิดผิวพวกงานลามิเนตนะครับเรียกว่ามาเดคอเรทมันด้วยกันเพื่อให้มันกลับมาเป็นภาพเดิมโดยที่ตัวหน้าบานเราก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนใช้โครงไม้ใหม่แล้วก็แบบติดตั้งไปกับตัวโครงปูนเพื่อให้ภาพรวมของตัวบ้านนะครับมันยังคีปความเป็นไม้ไว้อยู่แล้วก็ใช้ไม้ตัวเดียวกันกับตัวแผ่นที่มาใช้เป็นส่วนหนึ่งของครัวไทยส่วนตัวท็อปครับเราก็เลือกใช้เป็นพวกงานแกรนิตที่แบบมันมีความทนทานทนกรดทนด่างแล้วก็ลายพวกนี้ครับมันเป็นลายโดยธรรมชาติแล้วก็แบบว่าถ้าเป็นแปลกๆก็คือเหมือนประมาณว่าเวลามีวัสดุอะไรมาเลอะครับเรียกว่ามันจะดูมันเกินไปแต่ว่ามันก็ทำความสะอาดได้มีความทนทานสูงครับพูดถึงเรื่องของตัววัสดุผิวลามิเนตตรงนี้อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ตีก็บอกแล้วว่าก็คือมีการใช้ต่อเนื่องมากับส่วนของแพนทรีนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะก็แบรนด์ Lamitec นี่เขาจะมีโชว์รูมอยู่ที่ Space Studio ชั้น 2 K Village นะครับผมเองก็เคยทำคลิปพาไปเยี่ยมชมแล้วเหมือนกันจะย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับนอกจากที่จะมีลามิเนตให้เลือกเยอะแล้วนะครับยังมีวัสดุสำหรับตกแต่งภายในอีกมากมายที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปด้วยครับก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นใน Master Bedroom นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นให้ต๊อบเราย้อนถึงแปลนชั้น2นิดนึงฮะตั้งแต่ขึ้นบันไดมาครับได้ครับก็คือจากชั้น1เนี่ยพอขึ้นผ่านบันไดขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงกลางบ้านพอดีก็จะมีห้องพระเป็นจุด
ศูนย์กลางของบ้านเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องของคุณพ่อคุณแม่พอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บก็จะเป็น master bedroom แล้วซึ่ง master bedroom เนี่ยโจทย์ที่ได้คือเขาก็จะใช้ชีวิตตรงเนี้ยเยอะอยากให้เข้ามาเสร็จปุ๊บเขาจะมีเวิร์กนี้เป็นห้องทำงานของเขาหรืองานอดิเรกฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากให้สะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัยได้มากที่สุดโดยกลับกันนะครับก็อยากจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาเพื่อให้บรรยากาศห้องมันดูแบบสบายจริงๆเพื่อตอบรับความต้องการของผู้อยู่อาศัยครับแล้วก็ขวามือก็จะเป็นห้องตู้เสื้อผ้าห้องเสื้อผ้า walk-in closet ครับซึ่งมีห้องน้ำซ่อนอยู่ภายในอีกทีนึงใหญ่หน่อยเป็นโจทย์ที่ทางเจ้าของบ้านบอกมาเลยว่าแบบอยากให้ใช้ชีวิตในนั้นเยอะหน่อยเป็นคนอยู่ในห้องน้ำนานครับห้องน้ำเองก็เห็นว่ามีอ่างอาบน้ำ standalone ใช่ใหญ่ๆเลยนะครับคือวัสดุที่เราเลือกใช้ก็เป็นพวกกระเบื้องแกรนิโตเรื่องของหินที่แบบว่าเราเอามาไดคัตมันทำเป็นตัวโมเสสวอลใหญ่ๆครับมันเหมือนห้องน้ำโรงแรมห้องสวีทใหญ่ๆทีนี้อาจจะขอย้อนไปที่ห้องนอนเล็กนิดนึงครับก็คือห้องนอนเล็กก็คือตั้งใจเอาวางไว้ส่วนด้านหลังของบ้านเลยครับแล้วก็2ห้องก็คือเป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมใช่ครับขนาดเนี่ยก็จะเป็นแบบค่อนข้างเล็กคือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเขาอยู่ที่ห้องนอนคือนอนจริงๆแล้วเวลาที่เหลือก็คือเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างก็เลยไซส์ก็จะเล็กแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ห้องนอนมาสเตอร์จะมาอยู่ตรงนี้เพราะมันเป็นห้องที่มีการต่อขยายออกไปเพื่อเป็นส่วนใหม่ของบ้านมันก็จะถูกวางฟังก์ชันให้หลากหลายได้มากกว่าข้อจำกัดที่อยู่ในกริดเสาเดิมของบ้านเดิมครับถ้าเกิดพอดีเห็นมีโมเดลตรงนี้เดี๋ยวให้ต๊อบชี้ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะก็คือจากด้านข้างส่วนห้องนอนก็คือข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ถ้าจะเห็นตรงหลังคาที่เป็นทรงฮิปทรงหลังคามะนิลาเนี่ยคือตรงนี้แล้วเราก็ตัดบ้านตรงนี้ครับแล้วตรงนี้คือส่วนที่เราต่อขยายออกมาตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ส่วนของที่เป็นห้องทำงานแต่ว่าห้องนอนเนี่ยคือส่วนนี้ก็จะมีการตัดก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นมาแปะด้านหน้าแล้วก็มีการทำหลังคาคลุมห้องนอนไว้ให้มันเหมือนหลังคามีดับเบิลรูฟมันเป็นหลังคาแบนๆก็จริงแต่ว่ามันจะมีอีกชั้นหนึ่งกันแดดมันก็จะทำให้ห้องนอนไม่ได้ร้อนครับซึ่งจริงๆอย่างหนึ่งที่เราเห็นจากโมเดลนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความสูงของตัวห้องนอนฮะเพราะตอนแรกที่เข้ามาจะรู้สึกว่าฝ้ามันไม่ได้สูงมากก็คือเป็นข้อจำกัดที่มันอิงไปกับหลังคาเดิมใช่เราไม่อยากให้ตรงห้องนอนเนี่ยมันสูงเลยหลังคาเดิมขึ้นมาเพราะว่าก็เป็นเรื่องรอยต่อของ construction ด้วยเพราะงั้นตรงเนี้ยจะมีช่องผนังมันก็จะจัดการเรื่องการน้ำเข้าได้ไม่ดีเท่ากันที่มันจบกับผนังหลังคาของบ้านเดิมก็อาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องความสูงแล้วก็จริงๆ composition หรือองค์ประกอบของบ้านด้วยฮะก็เรื่องความสวยงามก็มีส่วนเข้ามาแต่เราก็เคลียร์เรื่อง ceiling height กับทางเจ้าของบ้านว่าประมาณนี้ด้วยสัดส่วนของห้องความสูงไม่ต้องสูงมากมันก็สเกลกำลังเหมาะครับและไอ้ส่วนเรื่องของโครงสร้างหรืออย่างหลังคาต่างๆเวลาที่มันมีการตัดบ้านส่วนหนึ่งเนี่ยตอนที่เราจะต้องมาปิดงานส่วนเดิมเนี่ยโครงสร้างหลังคาก็ตามแต่การปูกระเบื้องอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้ยากง่ายแค่ไหนตอนที่เราเขียนแบบเนี่ยเราจะไม่ได้รู้เป๊ะๆมากนักแต่ว่าให้เป็นไอเดียว่าเราจะตัดให้มันกลายเป็นจั่วแต่วันที่ก่อสร้างเราก็ต้องเข้ามาที่ไซต์มาคุยกับผู้รับเหมามาช่วยกันดูว่าเราตัดจบถึงระยะไหนเหมาะซึ่งหลักการก็คือตัดให้จบเท่าที่เสากับคานอยู่กับตำแหน่งจันทันก็คือมันยังเสริมได้มันก็จะเสริมจันทันให้ลงตัวไปกับแนวเสาแล้วก็ค่อยมาแปะผนังด้านหน้าให้กลายเป็นหลังคาจั่วครับซึ่งอย่างพอเห็นว่าเข้ามาอยู่มาสัก3 เดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างปัญหาต่างๆเรื่องรอยแตกร้าวน้ำรั่วซึมอะไรอย่างนี้ก็คือไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเลยนะครับทีนี้อยากถามตีถึงเรื่อง interior design บ้างครับโอเคครับห้องนอนนะครับเราก็จะแบ่งสัดส่วนไว้เป็น2ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คือแบบมีที่นั่งแบบเป็นโซฟาวิวอินนั่งมองออกนอกบ้านได้แล้วก็จะเห็นสวนครับผมแล้วก็มีส่วนของเตียงที่มองออกไปแล้วมีความเป็นแบบเทเรสเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้คือมันช่วยในเรื่องความรู้สึกในระยะมองห้องมันอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่พอมันมีระเบียงออกไปช่วยแล้วก็มีตัวระแนงตัวนี้เป็นชายคาจริงๆตัวนี้แบบเกือบ3 เมตรเลยครับมันก็จะได้ฟีลลิ่งว่าเหมือนห้องนอนจริงๆใหญ่แต่ว่าเขาห้องพื้นที่ที่เป็นปรับอากาศจริงๆไม่ได้เยอะมันก็จะประหยัดแอร์ประหยัดงบตกแต่งภายในแต่ได้ความรู้สึกว่ามันกว้างแล้วก็ต้นปีกเดิมตรงนี้
ที่ต่อจากสวนขึ้นมา ครับ มันกลายเป็นเหมือนฉากให้กับห้องนอน เวลานอนมองไปก็เป็นสกรีนบังสายตาให้กับห้องนอนมองออกไปข้างนอก ครับตอนนี้ก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับอยากจะให้ต๊อบช่วยแชร์มุมมองเกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านหลังนี้นิดนึงเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจในเรื่องของการที่เราแบบพยายามจะจัดการเรื่องของบัดเจ็ตแล้วก็การเลือกว่าจะรีโนเวทตรงไหนทิ้งตรงไหนเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับคือการรีโนเวทบ้านอ่ะมันในมุมมองเราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการแบบรื้อผนังแล้วก็มาตกแต่งผนังใหม่เปลี่ยนวัสดุให้มันเข้ากับยุคสมัยมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันต้องมาดูว่าแบบไซส์นี้เราจะจัดการกับการรีโนเวทแบบไหนให้เหมาะสมถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดอ่ะคือหลังเนี้ยมันหน้าแคบแล้วเข้าไปลึกแถมด้านข้างบ้านกับหลังบ้านก็เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นตึกสูงเพราะฉะนั้นเหมือนการจัดการงบประมาณกับความสวยงามและฟังก์ชันอ่ะมันเลยต้องเหมือนเวทน้ำหนักว่าทำแค่นี้และ effective สุดแล้วเราก็เลยเลือกที่จะตัดพื้นที่ด้านหน้าบ้านแล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาที่เป็นฟังก์ชันสำคัญที่ต้องการความสูงแล้วก็แบบ effective แล้วตอนนี้แล้วบริหารจัดการงบประมาณเอามาจัดการพื้นที่ภายในบ้านอย่างตรงเนี้ยบันไดเนี่ยก็เป็นจริงๆมันเหมือนคอของอาคารการเปลี่ยนตำแหน่งคออาคารมันทำให้ทุกอย่างcirculation เส้นทางเดินหรือการจัดฟังก์ชันต่างๆในบ้านมันเปลี่ยนหมดก็เป็นจุดที่ effective ที่สุดในการเปลี่ยนตรงพวกที่เกี่ยวกับงานระบบเนี้ยเราก็จะไม่ได้ไปยุ่งกับมันมากเช่นครัวหรือห้องน้ำอย่างเงี้ยก็จะยังอยู่ในตำแหน่งที่เดินท่อเดิมได้ซึ่งก็เซฟบัดเจ็ตไปได้ใช่ครับเรื่องแบบเนี้ยสถาปนิกไม่ได้ดูแค่ว่ามันสวยหรือองค์ประกอบดีคือมีอินพุตข้อมูลหลายอย่างมากในการจะเอามาสรุปเป็นโซลูชันว่าเราจะทำแบบไหนก็เป็นเรื่องที่มองว่าการมีสถาปนิกจะช่วยให้ตอบโจทย์ของการใช้ชีวิตเจ้าของบ้านได้ดีครับครับ